ครับก็สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้ผมมีทิปเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการคำนวณในส่วนของตัวความถี่ของสัญญาณพันธุ์นะครับสัญญาณพันธุ์คือสัญญาณที่เกิดขึ้นจากการหมุนของ encoder หรือจากการนับของในตัวของพวก Fox TV Switch นะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสัญญาณที่ออกมาเนี่ยมีความถี่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับโดยปกติแล้วเวลาในการใช้งานก็จะมีข้อกำหนดหรือว่าข้อจำกัดในส่วนของอุปกรณ์แต่ละตัวรับความถี่ได้ที่กี่เฮิรตซ์กี่กิโลเฮิรตซ์ฉะนั้นว่าก่อนที่เราจะนำอุปกรณ์มาใช้งานเราก็ต้องมีวิธีคำนวณหรือรู้จากการคำนวณว่าสัญญาณที่เราได้ออกมาจากการต่ออุปกรณ์ว่ามีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรในการคำนวณครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรในการคำนวณความถี่สัญญาณพันธุ์กันนะครับสูตรในการคำนวณความถี่สัญญาณพันธุ์นะครับก็คือค่าความถี่ที่เป็นกิโลเฮิรตซ์เท่ากับจำนวนพันธุ์ที่หมุนใน1รอบนะครับคูณด้วยจำนวนความเร็วของแกนเพาหรืออุปกรณ์ที่มาขับหรือมาหมุนนะครับแล้วก็หารด้วย60นะครับก็จะได้ความถี่เป็นเฮิรตซ์แล้วทีนี้ก็มาหารด้วยพันเพื่อให้เป็นกิโลเฮิรตซ์นะครับตัว P ทับ R คืออะไรนะครับ P ทับ R คือจำนวนสัญญาณพันธุ์เอาต์พุตที่ได้ต่อการหมุน1รอบนะครับส่วนว่า encoder ตัวนี้นะครับมี resolution หรือสัญญาณพันธุ์เอาต์พุตอยู่ที่ 1024 เพาต่อรอบก็คือ1หมุนรอบตัว1รอบเนี่ยเขาจะได้มีสัญญาณพันธุ์อยู่ที่1024นะครับในส่วนของตัว encoder หรือจำนวนขึ้นอยู่กับว่า resolution ของแต่ละตัวนะครับ RPM คืออะไรนะครับก็คือจำนวนรอบที่หมุนของมอเตอร์หรือแกนเพาที่นำมาที่เรานับได้นะก็คืออุปกรณ์ที่เราจะเอามาใช้ในการขับหรือต่อกับตัวอุปกรณ์อย่าง encoder ตัวนี้นะครับว่ามีความเร็วในการหมุนใน1รอบนะ1นาทีนี้กี่รอบนะครับแล้วส่วนตัว60นะครับก็คือหน่วยของวินาทีที่แปลงจากนาทีเป็นวินาทีนะครับก็คือในส่วนของ RPM ตัวนี้หน่วยของเขาเป็นนาทีความเร็วในการหมุนเราวัดเป็นรอบต่อนาทีก็คือตัวนี้ครับเป็นนาทีฉะนั้นว่าในส่วนของความถี่เขาจะเป็นหน่วยวินาทีฉะนั้นก็ต้องมาแปลงเป็นวินาทีก็คือต้องเอา60มาหารตัว RPM ตัวนี้กับตัวนี้ครับพอได้เสร็จแล้วหน่วยของตัวนี้จะออกมาเป็นเฮิรตซ์นะครับเราก็จะมาหารด้วย 1,000 นะครับ 1,000 คือการแปลงหน่วยความถี่จากเฮิรตซ์เป็นกิโลเฮิรตซ์นะครับก็คือ 1,000 เฮิรตซ์เป็น1กิโลเฮิรตซ์นะครับนี่คือในส่วนของสูตรในการคำนวณความถี่สัญญาณพันธุ์นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างในการคำนวณความถี่สัญญาณพันธุ์กันนะครับคราวนี้เราจะมาลองดูตัวอย่างการคำนวณสัญญาณพันธุ์นะครับผมจะลองเอาตัว induction motor ที่ขนาด4 โพลนะครับที่ความเร็ว 1,400 รอบนะครับที่แกนเพานะครับมีความเร็ว 1,400 รอบต่อนาทีนะครับมาต่อกับตัว encoder นะครับซึ่งเป็น encoder แบบ increase นะครับมี resolution อยู่ที่ 1,024 เพาต่อรอบนะครับก็คือมีความละเอียดของสัญญาณพันธุ์เอาต์พุตอยู่ที่ 1,024,000 ต่อรอบนะครับคราวนี้เราจะมาดูคำนวณว่าถ้าเกิดเราเปิดให้มอเตอร์หมุนนะครับเต็มที่เนี่ยสัญญาณพันธุ์ที่ได้จากตัว output เราจะต่อมาที่ output A นะครับสัญญาณที่ output A นะครับจะมีความถี่กี่กิโลเฮิรตซ์นะครับครับนี่คือสูตรในการคำนวณนะครับส่วนในการคำนวณนะครับเมื่อตอนแรกที่เราได้บอกไปแล้วนะครับว่าการคำนวณหาความถี่ก็คือ P สัญญาณพันต่อรอบคูณด้วยความเร็วแล้วก็หารด้วย60นะครับออกมาเป็นเฮิรตซ์แล้วมาแปลงกิโลเฮิรตซ์โดยเอา 1,000 มาหารนะครับทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับเมื่อกี้นะครับมอเตอร์ที่เราเอามาต่อเพื่อขับตัวแกน encoder นะครับหมุนที่ 1,400 รอบต่อนาทีนะครับส่วนสัญญาณพันที่ได้จาก encoder มีความละเอียดที่ 1,024,000 ต่อรอบนะครับฉะนั้นว่าสูตรในการคำนวณความถี่ที่เป็นเฮิรตซ์นะครับตัวแรกเราก็จะได้เท่ากับว่าP ทับ R ก็คือความละเอียดของสัญญาณพันธุ์ที่ได้ต่อ1รอบก็คือ 1,024 คูณด้วย RPM ก็คือความเร็วของมอเตอร์ที่หมุนด้วยความเร็ว 1,400 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็มาแปลงเป็นวินาทีก็คือการหารด้วย60นะครับฉะนั้นว่าความถี่ที่ได้จากการคำนวณของตัว encoder ที่ต่อกับมอเตอร์เมื่อสักครู่จะได้เท่ากับ23,893 เฮิรตซ์ต่อวินาทีนะครับ
คราวนี้เราจะมาแปลงเป็นกิโลเฮิรตซ์นะครับก็คือเราก็เอา 23,893 เฮิรตซ์หารด้วย 1,000 นะครับเพื่อแปลงเป็นกิโลเฮิรตซ์ก็ได้เท่ากับ 23.89 กิโลเฮิรตซ์นะครับก็สรุปว่าในส่วนของการหมุนการส่งสัญญาณ output ของออกมาของตัว encoder นะครับที่ต่อเข้ากับแกนมอเตอร์ที่มีความเร็วในการหมุน 1,400 รอบต่อนาทีจะมีสัญญาณพัน output เท่ากับ 23,893 พันต่อวินาทีนะครับต่อวินาทีนะครับหรือถ้าคิดเป็นเฮิรตซ์หรือความถี่เท่ากับ 20,000 ก็เท่ากับหรือเท่ากับ 23,893 เฮิรตซ์ต่อวินาทีถ้าแปลงให้เป็นหน่วยเป็นกิโลเฮิรตซ์ก็เท่ากับ 23.89 กิโลเฮิรตซ์นะครับนี่คือในส่วนของการคำนวณความถี่สัญญาณพันธุ์ที่เกิดขึ้นจากการที่เราเอาตัวencoder ตัวนี้นะครับมาต่อกับตัวชุดinduction motor ที่มีความเร็วในการหมุนที่ 1,400 รอบนะครับก็จะได้ความถี่หรือสัญญาณพันธุ์ออกมาที่ความถี่ที่ 23.89 กิโลเฮิรตซ์นะครับครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูการคำนวณตัวอย่างการคำนวณความถี่สัญญาณพันธุ์อีกแบบหนึ่งครับตัวสัญญาณพันธุ์สามารถเกิดขึ้นได้กับอุปกรณ์ตัวอื่นๆได้นะครับที่สามารถจะทำการเปิดปิดได้เร็วๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลิมิตสวิตช์นะครับที่สามารถที่จะเปิดปิดให้เป็นสัญญาณพันธุ์ได้แต่ก็จะมีข้อจำกัดว่าถ้าบ่อยมากก็จะทำให้ตัวลิมิตสวิตช์พังได้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่เรานิยมเอามาทำในส่วนการตรวจจับสัญญาณพันธุ์ก็คือในส่วนของตัว proximity switch หรือสวิตช์ที่ไม่ต้องสัมผัสนะครับตัวนี้นะครับซึ่งในการคำนวณสัญญาณพันธุ์หรือสัญญาณความถี่นะครับเราสามารถใช้ในการตรวจวัดได้เหมือนกับตัว encoder นะครับโดยอย่างตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูนะครับผมใช้ตัวแผงเซ็นเซอร์แผงรับสัญญาณนะครับต่อกับแกนมอเตอร์ที่มีความเร็วในการหมุน 1,400 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของ proximity switch ในการตรวจจับตัวแผงสัญญาณที่ในการตรวจนับนะครับ1รอบผมจะใช้ตัวเซ็นเซอร์ตัวแผงรับให้นับได้ให้เซ็นเซอร์ทำงานถึง4ครั้งในการหมุน1รอบนะครับก็หมายความว่าสัญญาณเพาต่อรอบก็คือ4เพาต่อรอบครับสัญญาณเพาที่ออกมาจากตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับจะได้4เพาต่อรอบนะครับคราวนี้เราก็จะเอามาคำนวณในการคำนวณความถี่ว่าในการที่มอเตอร์หมุน1,400 รอบต่อนาทีตัว proximity switch ตัวนี้จะผลิตสัญญาณเพาออกมาได้กี่เฮิรตซ์นะครับโดยตัวแผงรับนะครับจะส่งสัญญาณในการหมุนมอเตอร์1รอบจะส่งสัญญาณออกมา 4,000 ต่อรอบนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการคำนวณนะครับครับในการคำนวณความถี่สัญญาณพันธุ์ของชุดมอเตอร์ที่ใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจเช็คสัญญาณพันธุ์นะครับเมื่อกี้นะครับตัวมอเตอร์เรานะครับมีความเร็วในการหมุน 1,400 รอบต่อนาทีนะครับส่วนตัวเซ็นเซอร์ที่เราใช้ในการวัดนะครับจะมีเอาต์พุตออกมา 4,000 ต่อรอบนะครับฉะนั้นว่าเวลาในการคำนวณความถี่นะครับก็จะได้เท่ากับว่าP ทับ R นะครับก็คือ4รอบต่อ4เพาต่อรอบคูณด้วยความเร็ว RPM ก็คือ 1,400 รอบนะครับแล้วก็หารด้วย60แปลงให้เป็นวินาทีนะครับก็จะได้เท่ากับ93.3 เฮิรตซ์หรือเพาที่ออกมาได้ก็คือ 93.3 เพาต่อวินาทีหรือ 93.3 เฮิรตซ์นะครับก็จะเห็นว่าในส่วนของการทำงานที่เป็นสัญญาณเพาจากตัว proximity switch นะครับก็สามารถที่จะเอามาใช้ในการควบคุมแล้วก็วัดเพื่อแปลงให้เป็นความถี่ได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น encoder เสมอไปนี่คือตัวอย่างในการนำตัว proximity switch นะครับมาเป็นตัวนับค่าสัญญาณความถี่หรือผลิตสัญญาณเพานะครับเพื่อออกไปควบคุมในส่วนของตัวเครื่องจักรหรือการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆนะครับนอกเหนือจากที่เราจะใช้ในส่วนของ encoder ถ้าเราใช้ในส่วนของ encoder เขาก็จะมีความละเอียดค่อนข้างจะสูงนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการในส่วนของความละเอียดสูงเราก็สามารถที่จะใช้ตัวเซ็นเซอร์ตัว proximity switch ตัวนี้แล้วก็ทำแผงรับสัญญาณในการเชื่อมต่อหรือนับสัญญาณเพาออกไปนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการความละเอียดมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดเราต้องการความละเอียดมากขึ้นเราอยากได้สัก8เพาต่อรอบนะครับแล้วก็
8,000 ต่อรอบแล้วก็สามารถที่ทำแผงให้มันมี8ตัว8ซี่ขึ้นมา ก็จะได้สัญญาณพันธุ์ที่ออกมา 8,000 ต่อรอบ นี่คือในการใช้ในตัวของเซนเซอร์หรือ proximity switch ในการคำนวณความถี่หรือสร้างความถี่สัญญาณพันธุ์ออกไปนะครับ